ระสอบ2 กระสอบนะคะเจ้านี่นะป้าเถอะบ้านี่กันได้มาตรฐานได้มาตรฐานเพราะว่ามันจะเท่าไข่เขาเรียกว่ามะม่วงไข่เพราะว่าลูกเท่าไข่นี่จะเก็บอันที่มันบ่มีแตกบ่มีนี่นะอันนี้ปัจจัยแมงนะนี่นะเป็นลายของมัน